ยังไม่เจอที่รู้สึกว่าแบบกินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอะคือมีแต่แบบอร่อยจริงนอร์ทพอยต์ต้องมาค่ะทุกคนมันปังอะแถวเนี้ยฮ่องกงอัปเดตล่าสุดปี 2024 ครั้งนี้เพชรเจอร้านอร่อยใหม่ๆอีกเพียบได้มาพักย่านนอร์ทพอยต์บอกเลยว่าปังไม่ไหวอยู่ใช่อร่อยไหมอร่อยมันรสมะม่วงมาเลยพี่เพชรพูดดูดีอ่ะสุดอ่ะร้านนี้พอเลยตอนนี้ขึ้นแท่นร้านโปรดที่ฮ่องกงฉันจะแนะนำให้ทุกคนมากินทั้งที่พักของกินทุกอย่างมันดีไปหมดนี่คือชิ้นละประมาณ300อ่ะที่เรากินอยู่อะไรนะ300โหเชื่อแล้วว่าทำไมพี่ไอถึงเลิกพาน้องฝนมาด้วยตามคำเรียกร้องคลิปนี้ยาวแต่บอกเลยว่าได้พิกัดปังๆกันแน่นอนค่ะคันนั้นใช่หรือเปล่าแล้วคือทริปเนี้ยพี่เพชรพูดกับฝนว่าอะไรรู้ป่ะว่าห้ามอ้วนนะเย้ถึงฮ่องกงแล้วค่ะปีนี้ต้นปีฝนไปไต้หวันใช่ปลายปีมาฮ่องกงไม่ได้กลับมาประมาณปีนึงแล้ววะใช่ปีหนึ่งน่าจะปีหนึ่งอ่ะโอเครอบนี้ จะผ่านมาอัปเดตของกินฮ่องกง2024ที่เที่ยวกรุบกริบเน้นกินเป็นหลักคือเพชรปีที่แล้วมีมาหลายครั้งอยู่แต่ไม่ได้ถ่ายวล็อกแล้วก็ถ่ายแบบจุ๊บๆจิ๊บๆนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวครั้งนี้จะมารวมให้จะมีร้านที่ชอบร้านเปิดใหม่ซึ่งส่วนใหญ่เหมือนเป็นร้านคาเฟ่แล้วก็ขนมซะส่วนมากโอเคเดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่สนามบินนะคะก็จะนั่งบัสเข้าเมืองกันเราพักฝั่งที่เป็นฮ่องกงเหมือนเดิมครั้งนี้พักตรงบริเวณแถวนอร์ทพอยต์เดี๋ยวนั่งบัส A12 เข้าไปถึงแถวโรงแรมเลยเราว่ามันสะดวกใช่คือมันก็จะมี Airport Express แต่ว่าเราว่ามันแพงกว่าแล้วก็ไม่ต้องแบบลากกระเป๋าไกลด้วยเจอกันจ้าเย้อันนี้ตั๋วรถบัสนะคะซึ่งจะไปจ่ายเงินสดก็ได้จะแท็บก็ได้ใช้ออโต้บัสก็ได้หลายแบบ45ฮ่องกงดอลลาร์ค่ะราคาก็คือจะถูกกว่า Airport Express ถ้าจะไม่ผิดประมาณ3เท่าเพราะว่านั้นมัน120นี่45แล้วถ้าอยู่ฝั่งเซ็นทรัลฝั่งฮ่องกงเพจว่านั่งบัสสะดวกกว่ามากค่ะไม่ต้องเปลี่ยนไปต่อหรือนั่งลงรถไฟอะไรเลยสบายมาก Live your life within the moment and don't go wait until the morning you never know when it is over all that I know is we'll get older so let us dance this night awayถึงแล้วเย้แล้วคือฮารุฮารามากไงล่ะสุดๆอ่ะพี่เพชรแบบไฮเอ็นlost in the crowd it's getting thicker awayฮัลโหลมาค่ะมาดูห้องของเรากันมันดีมากเลยทุกคนวิวก็คือติดริมแม่น้ำเลยนะคะเข้ามาถึงตรงนี้มีกระจกก่อนแล้วเข้ามาดูห้องน้ำกันห้องน้ำเป็นไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะด้วยความที่ฮ่องกงที่มันแพงเนี่ยเขาก็ใช้พื้นที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุดก็จะมีส่วนเปียกที่อาบน้ำข้างในนะคะมีเรนชาวเวอร์ด้วยนี่เฮ้ยคือเขาทำน่ารักมาก my god have a wonderful stay ไปแคปรูปแปลรูปมาเลยจ้าเอ้ยน่ารักมากอ่ะเขาตั้งใจอ่ะเขาใส่ใจอ่ะดูดิเหมือนมีทำให้เลยว่าเราควรจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะส่วนพวกนี้ก็จะเป็นที่เมื่อกี้เขาให้เราตอนเช็คอินว่ามันจะมีคูปองให้เราไปรีดีมร้านโลคอลแถวนี้ได้แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญเตียงและวิวเป็นไงคะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกเดินเข้าในห้องแบบใส่ซาปึ้งเข้ามาเลยมาแบบวิวเตะตาเลยคิดไปแล้วใช่ไหมว่าจะตัดยังไงช็อตนี้ตรงนี้มันเป็นบริเวณที่เรียกว่านอร์ทพอยต์นะคะแล้วเป็นวิวแบบเป็นริเวอร์ฟรอนต์เลยวิวดีมากแล้วตรงนี้รอบๆก็คือเป็นห้างหมดเดี๋ยวคิดว่าคงเดินเล่นแถวนี้กระจกอยู่ตรงนี้เห็นตัวเองวิวดีมากนี่เราก็จะมองไปเห็นเขาบอกว่าเนี่ยมุมตรงนี้ก็จะมองเห็นพวกวิกตอเรียฮาร์เบอร์พวกอ่าวพวกฝั่งนู้นนะคะครั้งแรกกับนอร์ทพอยต์ค่ะชอบอะคือแค่เข้ามาก็รู้สึกดีแล้วอะว่ามันดีแน่นอน Please jingle with me, baby. I wanna get to know you better. Please jingle with me, darling. How much
ก็คือบอกเลยว่ามันอยู่ติดกับโรงแรมเลยอ่ะมันลงมาปั๊บมันก็คือต้องจ่ายเงินเลย เดี๋ยวอยากลงไปซูเปอร์ด้วยเราชอบเดินซูเปอร์หมาย่านเนี้ยเหมือนเป็นย่านที่ค่อนข้างเฟรนลี่กับน้องหมาน้องแมวอ่ะโอ้ตรงนู้นทุกคนหมาเขาน่ารักมากคาบาเลีย แล้วเขาปล่อยหมาเดินได้เลยอ่ะ ใช่ใช่จริงๆที่ฮ่องกงก็ไม่ค่อยเห็นใครเอาหมาเข้ามาในมอลล์นะส่วนใหญ่จะเห็นตามสวนมากกว่าเราย่านนี้ก็คือโรงแรมเราเนี่ยเขาบอกว่ามันมี4ห้องที่ให้เป็นเพ t เฟรนลี่เลยแล้วก็มีสวนให้น้องด้วยนะ ใช่ คือมันดีมากเลยอ่ะไม่ต้องไปไหนแล้วอ่ะ I love North Point ใช่มันมีครบทุกอย่างเลยเดี๋ยวเดินเล่นสักพักแล้วว่าจะไปหาอะไรกินแล้วตอนนี้หิวแล้วตอนแรกเมื่อกี้จะกินอีกร้านเพราะว่าอยากกินติ่มซำแต่ว่าเขาไม่มีขายตอนเย็นก็เลยกะว่าเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้กลางวันใหม่ ส่วนวันนี้กินร้านข้างๆแถวนี้ก่อนเป็นอีกร้านที่หามาชื่อจาว่าคาเฟ่นะคะดูดีมากแต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจงหวนอย่างเดียวนะคะรู้แค่ว่าเปิด 11 โมงปิด 4 ทุ่มค่ะที่อ่านออก อ๋อนี่คืออ่านออกจริงๆไม่ได้เดาถูกไหม จริงๆจริงๆก็คือต้องพึ่งน้อง Google แล้วแหละเราก็จะปกติทริคของเพจนะคะก็ Google ไปนี่แหละแล้วก็ดูที่เขาแนะนำกันชี้รูปคือสิ่งที่ง่ายที่สุดเพราะไม่งั้นเราจะคุยไม่รู้เรื่องอยากกินหมูสับอะฝนเนี่ยสตรีมพอกแพตตี้วิตอลเอ็กไรซ์ร้านนี้คือมีขายอาหารตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยค่ะไก่ชาเขาเลย ดีไหมร้านนี้ก็คือเครื่องดื่มเนี่ยมันรวมในข้าวที่สั่งไปแล้วด้วยตอนแรกไม่รู้ก็เลยถังแก้วเดียวว่าจะแบ่งกันสุดท้ายมาดูบินอ้าวมันศูนย์อ่ะก็คือเขาก็เลยงงว่าบอกให้เอาชาไม่ให้กินบอกให้กินทำไมไม่กินสั่งเพิ่ม เป็นมิลทีนะคะดีจัง ว้าวเลยอ่ะแบบกลิ่นชามันขึ้นมาเลยอ่ะโอ้香气อ๋ออีเกิลป้านก็แปลว่าข้าวหนึ่งน่าจะข้าวทุกคนข้าวใหญ่มากแต่เราว่าเรากับฝนทำได้เขามีซุปมาให้แล้วก็เราสั่งเป็นไก่กับหมูสับเหมือนอารมณ์หมูสับนึ่งปลาเค็มคิดว่านะมีความคล้ายๆหมูสับนึ่งไข่แดงเข้มเดี๋ยวมารอดูกันมีซุปมาให้คือซุปดูหวานมากมีปลาซุปนี่คือมันหวานหัวไชเท้ามันหวานกระดูกมากๆเนี่ยโอ้มันเป็นซุปมันฝรั่งด้วยหรอหรืออะไรมีแครอทรู้เลยว่าแบบรสชาติเนี้ยผักมันนุ่มมากแน่ๆคือแบบแถวนี้มันดูดีอะแถวนี้มันดูดีทุกร้านดูมีความโลโก้สูงมากเราไม่เคยรู้จักมาก่อนนี่ค่ะไก่ไม่รู้ว่าเป็นซอสอะไรนะไก่มันหลุดออกมาเลยนุ่มมากโอ้อร่อยมากตอนแรกนึกว่าเห็นหนังแบบนี้จะเหนียวไหมแต่ไม่เหนียวเลยเนาะมันไม่ใช่ไก่ที่แบบหนาๆแบบสมัยเนี้ยแต่แบบหนึบๆหน่อยหนูทำมีน้ำจิ้มเผ็ดๆมาหน่อยเนี่ยมันก็จะมีชิลลี่ออยล์ผลให้เขากินคู่กันได้อันเนี้ยมันก็จะมาตัดเลี่ยนร้านนี้จริงๆนะคะเรามาด้วยเพราะว่าลูกแซนด์วิชไข่ที่เป็นเมนูอาหารเช้าแต่เรามากินอาหารเย็นแทนตอนนี้มันดูดีมากแล้วร้านนี้มาเป็นเหมือนร้านอาหารตามสั่งนะให้ทุกคนคิดภาพง่ายๆก็จะมีเหมือนสั่งเป็นกับข้าวสวยหรือเป็นราดข้าวก็มีแต่ประเด็นคือสั่งไม่เป็นก็เลยไม่ได้สั่งราดข้าวมาค่ะรู้สึกว่าพอมาแบบเนี้ยมันทำให้เห็นว่ารู้สึกว่าน่าสนใจแบบหลายจุดมากคือปกติเราก็จะไปแบบทุ่งนาถุยอะไรใช่ย่านนักท่องเที่ยวเนอะแต่พอออกมาแล้วคือแบบดีอ่ะมันดีมากร้านนี้คุณพูดดูดีอ่ะสุดอ่ะมันดูดีไม่ไหวอ่ะร้านนี้มันดูดีไม่ไหวเลยทุกคนมากหมูสับอ่ะกับน้ำซีอิ๊วอ่ะมันไม่เค็มเกินไปด้วยอร่อยแล้วส่วนไข่แดงมันเพิ่มความนัวอร่อยมากกินกับข้าวคือเพอร์เฟคเฮ้ยมันน้ำซอสมันดีมากจริงๆห้ามพลาดโอ้เรามาเพราะไอ้รูปนี้แหละเมื่อกี้ใน Google อ่ะมื้อแรกเราก็แฮปปี้แล้วอะร้านนี้บอกเลยตอนนี้ขึ้นแท่นร้านโปรดที่ฮ่องกงท่านจะแนะนำให้ทุกคนมากินรสจริงทุกคนดูสองสาวเก่งแค่ไหนถามใจเธอดู ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อชาหมด
ทุกอย่างเกือบหมดข้าวก็กินไปเยอะมากคือข้าวมาอย่างเยอะแต่ก็ยังกินได้เลยกินไปเกือบเกินครึ่งอะ แล้วคือทริปเนี้ยพี่เพด้าพูดกับฝนว่าอะไรรู้ป่ะว่าห้ามอ้วนนะ พออาทิตย์หน้าเนี่ยงานแต่งพลอยแล้วเราไม่ควรอ้วนกันแล้ว แต่เรากินไม่หยุดเลย ไม่ควรอ้วน ไม่ควรอ้วน คืออะไรแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้พี่บอกว่าช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวกินวัฟเฟิลฮ่องกงต่อเพราะเรามีคูปองจัดไปเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อน I took a stroll downtown this evening when I heard music echo through the แล้ว night. ก็ถึงคอสเบย์แล้วนะคะ ที่ช้อปปิ้งของเราแบรนดี้เมอร์เวลไทยมันไม่มีแล้วใกล้ที่สุดตอนนี้ก็คือฮ่องกงนะคะชอบเสื้อผ้าแบรนด์นี้มากถังตู้ก็เป็นอันนี้ไปแล้วครึ่งหนึ่งราคาไม่ได้แรงมากเรารู้สึกว่าใส่ได้เรื่อยๆเดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าจะได้ต่ำกันไหมวันนี้สำรวจก่อน ให้เดาว่าจะถือออกมากันกี่ถุง เดี๋ยวคอยดูเจอกันจ้านี่นะคะทุกคนผลประกอบการเย่ฝนได้หนึ่งเพชรได้หลายอยู่ ไม่ได้มานานรู้สึกว่ามาทั้งทีก็จัดไปค่ะแต่แบรนด์นี้มันน่ารักเนอะน่ารักมาก แต่เสียอย่างเดียวนะ ว่า แอบตัวเล็กไปนิดนึง ใช่คือมันประเด็นคือมันเป็น one size เนอะแบรนด์เนี้ย ใช่ ฉะนั้นแบบคำแนะนำเพจก็คือต้องลองอ่ะ เพราะว่าเรารู้เลยว่าแต่ละตัวมันไม่ได้เหมาะกับเราทุกตัวบางตัวเราเห็นว่ามันอยู่บนไม้แขวนสวยเราใส่มานี่คือเป็นแหนบเลย ใช่ ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้จริงๆแนะนำว่าให้ลองนะคะ มาทีไรก็แวะทุกทีเรารู้สึกเข้าไปในร้านนี้ที่ไรก็คือคนแต่งตัวแบบเราจริงๆแม้กระทั่งพนักงานช็อปจนร้านปิดแล้วค่ะ อุ้ย ปิดแล้ว3 ทุ่มก็เดี๋ยวคิดว่าไปเดินเล่นก่อนแล้วก็ไปแลกวัฟเฟิลฮ่องกงกินคืนนี้ก่อนนอน ของหวานของหวาน ของหวานยังไม่ได้กินของหวานเดี๋ยวเดินย่อยก่อนค่ะ โอเค เย้โอเคเรามาถึงร้านที่เอาวอเชอร์โรงแรมมาแลกได้แล้วอยู่แถวโรงแรมเลยลีคงคีเอกวอฟเฟิลถ้าเป็นภาษากวางตุ้งก็จะลูกุงเกหรือเปล่าไม่แน่ใจไหนโชว์วอเชอร์นี่ นี่นะคะเขาก็จะมีป้ายแบบนี้ว่าเอาวอเชอร์มาใช้ได้แลกฟรีได้1 อันร้านนี้ได้มิชลินไกด์ด้วยเหล่าคนดังของฮ่องกงมากินกันเยอะอ๋อได้เลยโอเคเชียอ้าวได้อย่างไวก็คือ เหมือนทำพร้อมไว้แล้วอุ้ยแต่มันดูพองดูฟู หอมมาก จริง หอมเป้งตัวเนี้ย หอมมากอ่ะให้ชิมก่อนเลย ให้ชิมเลย อุ้ยร้อนๆอยู่เลยนะ อย่างว่าผักมันก็จะกรอบอู้หู หอมมากของก็ มันมีความโป่งๆข้างใน แต่ไม่ใส่ แบบแพนเค้กอะไรพวกนี้ ใช่ เนาะ ใช่แล้วใช่เหมือนแพนเค้ก มาตาเพชรบ้างเฮ้ยมันกรอบจริงว่ะเนาะมันกรอบแบบสายแป้งนี้ห้ามพลาดกัดให้ดูมันเป็นแบบโปร่งครึ่งนึงเฮ้ยร้านนี้อร่อยคือบางร้านกินแล้วมันจะไม่ได้กรอบขนาดนี้หรือมีความแบบนิ่มดีขอบคุณโรงแรมค่ะนั่งเหลืออีกประมาณ 2-3 ร้านที่ต้องมากินฟรีแถวนี้เจอกันวันพรุ่งนี้ไหม ใช่ เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนพักกันแล้ววันนี้เพราะว่าตื่นตั้งแต่ 6 โมง เราใช้ชีวิตเต็มที่ วันนี้เต็มที่มาก ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เที่ยวกันต่อค่ะ เย้ปึ้งวันนี้นะคะเอาฟิตทั้งหมดที่ซื้อเมื่อวานเลยค่ะ นี่นะคะ ซื้อใหม่หมดเลยยกเว้นรองเท้าแล้วกระเป๋าโอเคนี่นะคะใหม่ค่ะรองเท้ากระเป๋าเหมือนเดิม เย้แบรนดี้เขาจึ้งจริงทุกคนมาแล้วต้องต่ำนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราสายกว่าที่เราคิด เพราะเราชิลเดี๋ยวจะพาฝนไปกินหมูแดงร้านที่อยากกินเดี๋ยวจากโรงแรมเนี่ยนั่งบัสไปได้ถึงเลยไม่ได้ไกลมากวันนี้ก็น่าจะชิลๆเดี๋ยวตอนเย็นอยากไป M+ ใช่ปะถ้าฝนไม่ตกก็ไป M+ นั่งชิลกันเดี๋ยวจะพาไปกินทาดไข่ไปกินกาแฟใช้ชีวิตสโลว์ไลฟ์ไหมไม่รู้ดูอีกที ก็น่าจะสโลว์แล้วมั้ง สโลว์แล้วนะ11 โมงละปาได้เวลาเข้าเที่ยงพอดีค่ะบรันช์ค่ะ Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while it's beating on the highway down by the
เดี๋ยวนั่งไปถึงร้านหมูแดงเลยซันควายเฮิงบาร์บีคิวฟู้ดอยู่ที่ไฉวานคือแทบจะสุดสายอีกฝั่งหนึ่งเลย แต่ว่าคุ้มค่ากับการไปแน่นอน รอคาดหวัง ไม่อยากทำให้ผิดขออภัยค่ะขออภัยค่ะต้องตกเล็กน้อยไม่อยากทำให้ผิดหวังเหมือนกัน 20 นาทีถึงคือนั่ง MTR ไปได้แต่ว่าต้องเดิน 9 นาทีก็เลยว่ามันนั่งบัสไปได้ดีกว่า ไม่แต่แบบถึงหน้าร้านเลย ใช่เดินแบบน่าจะไม่กี่10 เมตรอะการนั่งบัสอย่างที่เราชอบคือเราได้เห็นวิวถ้านั่งรถไฟใต้ดินก็มันไม่รู้อะไรเลย แล้ววันนี้คือเราได้นั่งหน้าสุดอะ จริงเราไม่เคยได้นั่งหน้าชั้นบนแบบนี้เลยเนาะใช่ Listen to us tears go by in the very first summer night, and we know it has just started on and on. When you close your eyes, do you feel alive? Do you know I'm going crazy? ถึงแล้วกับร้านหมูแดงที่อยากมากินนะคะ ร้านนี้ซันควายฮงถ้าอ่านไม่ผิดถ้าอ่านถูกเคยมากินรอบก่อนกับอายคืออายชอบมากอายเพราะว่านี่คือหมูแดงที่1ในใจอายวันนี้ก็จะพาผลมาพิสูจน์ด้วยนะคะหมูแดงเวลาสั่งบอกเขาว่าเอาหมูเถาก็คือจะเป็นส่วนสันคอมันอ้วนแต่อร่อยท่องไว้ ว่าเราจะแบ่งกันกินเราจะไม่สั่งเยอะเกินไปเพราะเราจะกินหลายร้านว้าวเพื่อนหาวชื่อนี่นะคะ คนไทยมาเยอะจนทางร้านเขาแบบเวลคัมคนไทยมากๆดักยัดจิดักโอเคอ๋อที่นี่เป็นเป็ดนะคะ แล้วก็นี่จะมีหมูกรอบมีไก่ซีอิ๊วด้วยว้าวดาเมจสุดๆไง โอเคทุกคนร้านเขาจะค่อนข้างเล็กมากซึ่งปกติอ่ะเขาจะเทคเอา a y กันมากกว่าหรือไปกินที่บ้านมีแค่2โต๊ะต้องนั่งด้วยกันเด็ดๆกันหน่อยนะคะสรุปก็คือโอเคถือว่าสั่งได้ในสิ่งที่ต้องการได้ในสิ่งที่ต้องการแต่ตอนแรกคืออยากสั่งแค่จานเดียวที่มันเป็นเหมือนข้าว2อย่างแต่ก็เขาทำแยกข้าวมาก็โอเคอยู่คืออยากให้ผลชิมมากหมูแดงร้านนี้คือ จะต้องเริ่มจากอะไรหมูแดงก่อน หมูแดงอ่ะให้ชิมนี่นะคะทุกคนหมูแดงมันฉ่ำมากจริงฉ่ำมากๆแล้ววันนี้เราสั่งเป็นหมูแดงกับเป็ดมาลองเขาก็จะมีพวกไก่ซีอิ๊วมีพวกหมูกรอบมีซักกิ้งพริกกับหมูหันด้วยหมูหันจะเป็นหมูตัวเล็กๆอะหมูหันใช่เนื้ออันนั้นน่าจะเป็นหมูหัน กรอบเขาก็แบบว่าดูกรุบๆอ่ะ ใช่แล้วจะบอกว่าที่น่ากินไม่แพ้กันคือซุปของเขาซุปคือเราว่ามันต้องหวานมากแน่ๆเลยมันจะเป็นซุปแบบอย่างเงี้ย เอาเขามีใส่เนื้อ แล้วมันเหมือนมีใส่แบบพวกถั่วต่างๆโหดีไม่แพ้เมื่อวานเนอะมาชิมหมูแดงกันฝนอายเราพาฝนมาแล้วนะตามที่อายบอกว่าต้องพาน้องมากินร้านนี้เพราะอายบอกว่ามันยังไม่มีร้านไหนสู้ร้านนี้ได้เลยตั้งแต่กินมานะเป็นไง มันหวานกำลังดีอ่ะอ๋อจริงๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มันมากแล้วชอบแบบนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบกินหมูแดงที่มันแห้ง หมูแดงบางร้านจะเป็นแบบแห้งเนาะมีหลายแบบ แต่อันเนี้ยเขาเกรสด้านนอกตรงมันหอมมาเป็นครัสหอมขึ้นมาเลย มันหอมมาก เป็นหมูแดงที่หอมมากๆร้านนี้ จริง มันหลายรสชาติเนาะ หวานเค็มๆมันรวมกันอร่อยเพอร์เฟกต์ แล้วก็ถ้าใครเลี่ยนก็กินกับพวกชิลลี่ออยล์ได้พวกพริกเมื่อวานที่ให้กินก็จะตัดรสได้ แล้วปกติมันต้องแบบว่ามีน้ำราดอะไรอย่างเงี้ยป่ะไม่ ส่วนใหญ่ก็ไม่นะก็กินแบบนี้แล้วแต่หรือจะกินกับพวกที่มันเป็นต้นหอมขิงก็ได้ เฮ้ยกินหมูแดงเบาๆอย่างนั้น หรืออร่อยจริงแต่จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นสตรีทฟู้ดก็จริงแต่ไม่ได้ถูกนะแต่ของก็มันดีคือราคาไม่ถูกเลยแต่คุ้มค่านะสำหรับเราปลาลองเป็ดกันที่นี่เป็ดอ่ะก็ต้องกินมันจะไม่เหมือนที่ไทยแบบเป็ด MK ที่เขาล้อกระดูกมาให้เป็ดที่เนี่ยมันจะติดกระดูกอยู่แล้วเป็ดแบบนิ่มจังเลยอ่ะ นิ่มหนังหอมอร่อยอ่ะ อร่อยจริงอ่ะอร่อยจริงเชื่อแล้วว่าทำไมพี่ไอถึงแบบเลิฟอร่อย อร่อยมากแล้วที่สำคัญเขาน่ารักมากกับคนไทยเหมือนคนไทยน่าจะมาเยอะอะเขาพยายามสื่อสารเขาเวลคัมเราสุดๆดีค่ะ หอมน้องทุกคน 拜拜。拜拜，谢谢你，很好吃，good。好厉害呀、你！
ฝนดูดิ หมูลงมาจากรถคันนี้ หมู โชคดีว่าเรามาคนยังไม่เยอะมากตอนนี้ก็คือเขาต้องรอคิวกันแล้วอะเป็นไง เลิศอันนี้ปึ้งอีกแล้วปึ้ง ปึ้งปึ้ง ปึ้งใช่ไหม เมื่อวานก็อร่อยวันนี้ก็อร่อยเพชรยังทำดีเว้ยผลยังไม่ผิดหวัง เดี๋ยวต่อไปจะพาไปกินขนมร้านโปรดที่ก็ยังไม่เคยถ่ายลงเหมือนกัน มาเราไม่ได้ถ่ายบล็อกเลยกับร้าน Vision Bakery อยู่ตรงเซ็นทรัลแล้วข้างๆก็จะมีเด็กเฮาส์แต่ถ้าเวลาทำได้ดีหรือตรงกับที่เขาอบทาร์ตไข่ใส่ดับมันจะอร่อยมาก ไปจัดเริ่ม ไปจ้า ไปกันต่อ Say it's gonna be okay. 'Cause this winter is so long, feels like it's haunting me. Say there's gonna be a change. 'Cause I feel like I'm just holding on to yesterday. One more night, one more night. พามาถึงเซ็นทรัลแล้ว แต่ตรงนี้ก็คือจะเป็นเนินซะเยอะพาฝนมาออกกำลังกายขา จะเรียกว่าเดิน เรียกว่าทางขึ้น ทางขึ้นทางเขาใช่มันคือทางเขาแต่จริงๆมันมีบันไดเลื่อนแต่เราก็ลืมให้ฝนขึ้นอ้าวเราเป็นฝนเป็นแผนการเราจะได้เบิร์นไง ตรงนี้นะคะก็จะมี Vision Bakery แล้วก็ Bake House ที่เราจะมากินกัน Vision Bakery เนี่ยเขาเปิดร้านชื่อ Vision 9ขายเค้กอยู่ข้างๆด้วยแต่ว่าวันนี้อยากมากินเพสทรีอันนี้มากกว่าที่เป็นขนมอบร้านนี้เลยมาเข้ามาซื้อกัน กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาพิสตาชิโอคัสตาร์ดหรือบานอฟฟี่ดี จะบอกว่าเพสตรีร้านนี้คือชิ้นใหญ่มากมากแบบมันใหญ่มากจริงๆแต่ก็ต้องกินอ่ะ ก็ต้องชิมอ่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มาบ่อยๆนะ แล้วมันอร่อยมากจริงๆ แพง ขึ้นมาเมื่อกี้ก็คุ้มละ ใช่ แพงไหมแพงแต่อร่อยตรงกินบอกเลยร้านนี้ ตอนนี้ฝนตกสุดๆแล้วก็เลยยังไปต่อไหนไม่ได้ สั่งพิซซ่าชิโอกับมัทฉะมาอย่างละหนึ่งนะคะก็เลยต้องนั่งหลบหน้าร้านก่อน เดี๋ยวขอคิดแป๊บว่าเราจะไปนั่งกินกันตรงไหนดี 2 ชิ้น 128ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ ร้านนี้ไม่รับเงินสด ร้านอื่นรับเงินสด ร้านนี้แท็บได้ค่ะ ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วเพราะฝนตก และยิ่งหนักกว่าเดิม หนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเราก็เลยหลบเข้ามาในร้าน ตอนนี้ก็ไม่มีใครเข้ามาในร้านเหมือนกันร้านก็เลยเป็นของเรา มาหยิบขึ้นมากันของฝนเป็นมัทฉะโมจินะคะราคา60ฮ่องกงดอลลาร์ส่วนที่เพชรสั่งมาเป็นพิสตาชิโอคัสตาร์ดเดนิช68ค่ะนี่สวยมากคือถ้าเทียบของฝนสูงกว่าความสูงถูกปะ ใช่ใช่ ของคนสูงกันเลย หน้าตาสวยมาก ขออนุญาตถ่ายรูป เราต้องทำคอนเทนต์หลายอย่างทุกคนกดรอ 3-4 กล้อง ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวชวนตรงนี้เลยเดี๋ยวนะ เอาอ่อยๆ1 2 3ปิ๊งปิ๊ง นี่แหละค่ะเบื้องหลังคอนเทนต์ครีเอเตอร์มันไม่ได้ง่ายแบบที่ทุกคนคิด มันต้องมองกล้องนี้แล้วก็มองกล้องนี้แล้วก็ถ่ายกล้องนี้แล้วก็กลับมาถ่ายกล้องนี้ ชิมเลยปะ ชิมไหม หอมจริง2 3แป้งบางกรอบหอม อย่างของคนอ่ะรสชาติเขียวแบบชัดเลยอ่ะ เดี๋ยวกัดไปอ่ะจะมีโมจิข้างในแล้วไม่ได้ยืดอร่อย ของเราด้านในมันจะมีชั้นคัสตาร์ดอยู่ด้านล่างมันเป็นคัสตาร์ดเลยชิมนะคะทริปนี้เน้นชิม เพราะเราห้ามน้ำหนักขึ้น ซึ่งก็ยากอยู่เหมือนกันไม่น่าทันแล้วนะ เดี๋ยวจะพาเดินขึ้นเนินต่อ ยิ่งโดนไส้ยิ่งอร่อยฝนไปต่อ ไปต่อแล้วก็บอกว่าห้ามอ้วนนะเล่มนี้ คือจะบอกว่าฮ่องกงมันไม่ได้ถูกช่วงเนี้ยยอมรับ มันค่อนข้างแพงนะ แต่ร้านที่เราเลือกมารอบเนี้ยเราก็จะเป็นร้านที่เรารู้สึกว่า มันก็แพงระดับหนึ่งแต่คุณภาพรสชาติอ่ะมันดูคุ้มค่ามันไม่ใช่แบบแพงแล้วไม่อร่อยเนาะแพงแล้วไม่ดีแต่ว่าก็คือว่าแพงแล้วคุ้มถึงเลือกมาในคลิปนี้ ประจำทำมาไม่รู้เด็กพูดได้ ว่า ถ้าไหนๆมันจะกินให้มันอ้วนแล้วอ่ะก็กินของอร่อยที่มันอ้ ใช่ วน ใช่เพราะว่าร้านอื่นมันก็แพงเหมือนกันนะแต่ร้านนี้แพงแล้วมันคุ้มแคล ใช่จริง ตอนนี้คนก็คือเข้ามาเต็มเลยแม้ฝนจะตกเขาก็ไม่หวั่นแต่เราก็ออกไปไม่ได้เพราะฝนมันตกหนักแล้วเราไม่มีโลมเราเลยต้องกินตรงนี้ต่อไปไส้มันเยอะมาเรื่อยๆตอนเนี้ยอยากให้
ผลชิมอันนี้ เดี๋ยวลองสลับอ่ะ อ่ะมาแล้วโมจิมาแล้ว ผมไม่เคยยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ข้างในทำไมโอ้โหโมจิมาแล้วขาวๆใสๆตรงนี้ งงมาก ข้างๆก็จะเป็นวิชเชนไนที่เป็นร้านใหม่ของเขาเป็นร้านเค้กแต่ว่าอยากกินอันนี้มากกว่าเค้กไม่กินยากแล้วเค้กราคาแพงกว่าร้านนี้ เอาเหรอ นี่คือชิ้นละประมาณ300อ่ะที่เรากินอยู่ อะไรนะ 300ตอนนี้น้ำเริ่มท่วมเข้ามาในร้านละแย่ละโอเคเดี๋ยวขอหาทางแก้ปัญหาก่อนว่าจะไปยังไงต่อดีเดี๋ยวคิดก่อนว่าใกล้ที่สุดตรงนี้มันคือออกมาในเรื่องแม่งก็เปียกหมดละยืนอยู่ตรงนี้ดีที่สุดตอนนี้ยืนเฉย What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope.ๆมันน่ากินทุกอย่างอ่ะ Hi there. Hi Can I get it? and two egg tart please Okay. DJI 哦，也可以反嘅個魔。 DJI เราย้ายมาเบคเฮาส์แต่มันตกหนักอีกรอบ ตอนนี้ก็เลยต้องเหมือนมายืนหลบในร้าน เป็นติ่งร้านเลยคือ คือหลืบอ่ะอันนี้ คือ เขา หลืบ ชิดขอบนะคือชิดอ่ะ คือมันไปไหนไม่ได้ ใช่ มันไม่มีโลมละลานกาแฟที่อยากจะไปห่างไปแค่ 8 นาทีแต่มันไปไม่ได้ทาดไข่อันละ 12.5 ค่ะซื้อมา 2 อันแบ่งกัน ตอนนี้ก็คือทุกคนเข้ามาในร้านกันเต็มไปหมด จริงๆ ร้านเนี้ยเราว่าขนมอย่างอื่นก็ดูดี แต่ว่าคือเขาดังทาดไข่เป็นซาวเวอร์โดที่นี่ กาแฟเขาก็อร่อยเหมือนกัน มันจะมีเมนูกาแฟที่ขายคู่กับทาดไข่ด้วย เฟิร์นเคยกินขนมอันอื่นเขานะ ดีไหมดีทำได้ว่าขนมมันดีหมดเลย แต่เขาเห็นเขาบอกโคซองก็อร่อย ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรเลยก็พูดไปเรื่อยอ่ะเพราะว่าไปไหนไม่ได้เลยอะน้องเหมือนแบบไม่หยุดเลยค่ะน้องฝน คนไทย จะ ไปเรื่อย จะพาไปไทควนอ่ะที่มันเป็นเหมือนคุกเก่าที่เขามาทำเป็นที่เหมือนแบบเป็นคอมมูนิตี้อ่ะอยู่ข้างๆเลยอะไปไม่ได้อ่ะ ฝนตก มันตกไปหมดเลย เราจะไปกัน เราอยากรู้ว่าคนที่ออกไปเขาไปต่อกันยังไงอ่ะเขาไปต่อกันยังไงอะงงเขาเดินออกไปแต่เขามีร่มไปหรือเปล่า เพราะเขามีคนกลางแล้ว อ่ะสิ่งสำคัญคืออะไรจ๊ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการมาเที่ยวทริปนี้คือนี่จริงลืมอะไรก็ได้ห้ามลืมพัดลมมันร้อนพัดลมมันช่วยได้เยอะมากเลยเนาะไม่เดี๋ยวเราให้ฝนชิมเลยดีกว่าระหว่างนี้เพราะมันไปไหนไม่ได้อยู่ดีอ่ะเรากินกันคนละชิ้นยังอุ่นๆอยู่นะอ่ะ อย่าหอมมาก อยากถ่ายรูปไหมจ๊ะนี่นะคะ กินเลยไข่หอมไข่ ตาดข้างในอร่อยมากแต่เพชรไม่แนะนำให้ซื้อกลับไทย เคยซื้อกลับไปแล้วอุ่นอย่างเงี้ยก็ไม่อร่อยอ่ะ หรอ เพราะทาน กินแบบนี้อะไรก่อน ใช่ทานไข่เหมือนทำมาสดใหม่คืออร่อยที่สุดกว่าจะถึงไทยแล้วแบบเคยลองไปเอาเข้าหม้ออบก็ยังไม่ถูกใจไม่อร่อยเหมือนอย่างเงี้ยหรือถ้าใครมีวิธีก็คอมเมนต์บอกกันได้ค่ะ ใช่โอ้โหพี่เบนดูใต้ทางไหนดิ เห็นไหไหมม หันไปไส้มันเยอะหมดมันแบบอร่อยเลย อีกร้านที่อร่อยนะคะคือ Hashtag B เป็นอีกร้านที่ดังเหมือนกันเขาจะชอบกินคู่กันแต่ Hashtag B เหมือนจะมีที่ Causeway Bay จะเป็นไส้ที่แบบค่อนข้างเยอะกว่านี้แล้วแป้งมันก็จะเป็นอีกแบบอันนั้นก็อร่อยเหมือนกันเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปถ่ายให้นะคะเฮ้ยฝนเริ่มตัดไม่ซาเลยไม่ซา เวลาดีใจว่าจะวิ่งแล้วประสบภัยค่ะสรุปคือมาเจอเหมือน
คาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่เลย วันนี้วันแรก คนคือเต็มร้านดอกไม้ยังมีวางหน้าร้านเมื่อกี้ฝนเห็นแล้วก็เลยว่ามันดูดีอ่ะร้านที่เราจะไปตอนแรกชื่อ Harvey Coffee แต่ว่ามันต้องเดินต่อแล้วฝนตกก็เลยเอาร้านนี้แหละแล้วปรากฏว่าเขาเพิ่งเปิดวันนี้วันแรก แต่นี่ก็คือน่าจะเป็นสาขาที่2ของเขาเมื่อกี้ดูใน Google Map มีอีกสาขาไกลออกไปนี่ดูคนข้างหลังดูดีมากแล้วร้านนั้นสวยเนอะเพลงก็ดีมูดดีเราสั่ง เดินแล้วสะดุดตา ใช่จนแบบคืออะไรวะจริงดูดี เดี๋ยวจะนั่งสักพักจนกว่าฝนจะหยุด เหมือนจะหยุด ยังไม่100%ยังไม่100%ยังปล่อยๆอยู่ไหมอย่าเพิ่งลุกเลยนะคุณจะได้โต๊ะนี้เดี๋ยวเสียหมา เดี๋ยวกินกาแฟก่อนแก้วละ40ฮ่องกงดอลลาร์ค่ะก็ราคาที่นี่บอกเลยว่าแรง ไม่แต่เหมือนเขาเลือกมันกาแฟได้ปะ เราอันนั้นน่ะน่าจะเป็นถ้าเราสั่งนั้นน่าจะเป็นเฮาส์เป็นแต่ว่าที่เลือกน่าจะเป็นพวกฟิลเตอร์ที่เราต้องจ่ายเงินค่าเลย อ๋อแบบ ใช่ก็เลยกินธรรมดาเลยค่ะ ได้เหมือนกัน เน้นคาเฟอีนคือคนมาไม่หยุดเลยแล้วร้านดูดีมากชื่อแซงโรสเตอรี่นะคะเดินจากตรงเซ็นทรัลไปชงวันอยู่นาน เลือดออกมาแล้ว หลังจากแบบเป็นผู้ประสบภัยตอนนี้ก็คือขอเข้ามาอยู่ในห้างเย็นๆแล้วไม่เอาอะไรละอยู่ที่ K11 นะคะตรง East กิมซาจุยเรามากินคากิโกริร้านที่เพิ่งเปิดใหม่เลยยังไม่มีโลเคชันใน Google Map เลยอาซาฮิอุชิมันเป็นร้านน้ำแข็งใสจากไต้หวันแล้วมาคอลแลบกับร้านขนมที่ฮ่องกงเปิดเป็นร้านนี้ขึ้นมาข้างหลังก็คือคิวต่อคิวอีกแล้วแต่โชคดีว่า2ที่มันว่างพอดีคนอื่นมันมามากกว่านี้เราก็เลยได้นั่งเลยที่เนี่ยจะชอบให้สั่งคนละ1ออเดอร์เราก็เลยสั่งน้ำแข็งใส1แล้วก็เครื่องดื่ม1ก็เป็นคากิโกริถ้วยละ100 กว่าเหรียญเนี่ยจริงแล้วราคาก็โห บอกแล้วอย่าไปคิดราคาไทย ใช่กินเสร็จห้ามฉี่นะต้องเก็บไว้ก่อนนะ แต่เขาทำได้น่ากินมากคือมันกลมมากเลยเนาะ ดูใส่เครื่องเยอะอะ เครื่องดูเยอะแล้วดูอันใหญ่ปกติจะชอบกินร้านที่ชื่อชารีที่นี่มากแต่ว่าอันนี้เปิดใหม่อยากมาลองเหมือนกัน ต้องลองนะ ใช่เหมือนตรงเนี้ยร้านยังเปิดไม่เต็มเลยข้างๆร้านกาแฟโอโมเตะซันโดก็ยังไม่เปิดเฮทีก็ยังไม่เปิดค่ะเดี๋ยวรอค่ะคือมันกลมมากดูดิน้องน่ารักมากอ่ะเริ่มเลยค่ะอันนี้นะคะเป็นexclusive ที่ข้างบนเขาบอกว่ามันจะเป็น burnt cheesecake แล้วอันนี้ก็เป็น raspberry milk อันนี้130แล้วเราก็เลยสั่งน้ำอีก1 แก้วอันนี้เป็น melon coconut water ค่ะนี่ข้างบนมันเป็นโฟมเป็นไม่รู้เป็นชีสหรือเปล่าให้ฝนลองเลยฝนเปิดเลยอันนี้เป็นชีสหรอข้างบนหรือเป็นอะไรเขาก็มีน้ำชาให้ดื่มนะคะโอ้ยเรามันติดอย่างนี้น่ารักมากมาถ่ายรูปให้ก่อนเลียผิวปากละเลียผิวปากละกินใหม่โอ้มันไม่ง่ายเลยนะเป็นคอนเทนต์เนี่ยทำคอนเทนต์เนี่ยบอกเลยกินใหม่ไม่ง่ายนะกว่าจะได้มาแต่ละรูปเนี่ยทุกคนอร่อยใช่ไหมอยากชิมอร่อยอร่อยต้องดูดน้ำไปด้วยนะใช่กิมจิน้ำแบบน้ำอร่อยอ่ะโหมันเป็นครีมชีสที่เป็นโฟมเมลอนอ่ะอร่อยมากเลยตอนแรกอ่านชื่อกันแล้วงงว่ามันจะอร่อยเหรอวะเมลอนกับโคโคนัทแต่ก็ลองดูเว้ยมากินอันนี้กันดีกว่าอุ้ยโอ้โหมันดูดีมากแล้วน้ำแข็งดูละลายช้านะถ้าเทียบกับอากาศข้างบนก็จะเป็นเหมือนเครมบูเล่นะคะอร่อยอ่ะโอ้ยตัวครีมข้างบนอ่ะดีมากเลยอ่ะสตรอเบอรี่ก็อร่อยนะไอซอสมันอ่ะราสเบอร์รี่ไม่เอาราสเบอร์รี่ตอนนี้กำลังขุดรูอยู่ไม่ได้ไปถึงไส้ข้างในเขาว่าเดี๋ยวทำรายการที่แบบว่าตอนแรกใช่ปะเขาทำให้มันน้ำแข็งให้มันออกเป็นถ้วยทำเหมือนถ้วยแล้วเขาก็ใส่ไส้ลงไปตรงกลางใช่แล้วโปะแล้วเขาก็ปิดอีกรอบข้างบนใช่เจาะรูมันถั่วอะไรวะ
เหมือนเป็นกาโนล่าปะวะมันมีหลายอย่างอะเป็นเหมือนพวกธัญพืชคล้ายๆโซแฮปปี้ของเราทุกคนอร่อยเอาซอสไปกินโบกไง เราจะเข้ากันมากนี่ค่ะแข็งเนี่ยน้ำแข็งค่อนข้างเนี้ยเลยตอนนี้ก็คือถ้ำโดนปิดแล้วนะโอเคค่ะหมดแล้วค่ะเหลือน้ำนิดเดียวอร่อยแต่ว่ายอมรับว่ากินบ่อยๆคงไม่ไหวถือว่ามาลองราคาก็รุนแรงอยู่หมดนี้188อะแบบเดี๋ยวออกไปดูข้างนอกไม่รู้ฝนตกไหมก็ไปเดินเล่นแล้วฝนอยากไปเอ็มพลัสก็น่าจะไปปิกนิกกันจากตรงนี้นั่งบัสไปได้ประมาณ20นาทีค่ะไม่งั้นจะต้องนั่ง MTR แล้วมันอ้อมวนเจอกันฝนตกไหมไม่รู้เดี๋ยวออกดูก่อนรู้ว่าเสียง แต่คงต้องขอลองถ้าใครอยากล่องเรือนะคะกลางคืนก็เคยล่องแล้วอควาลูน่าจะมีอาหารให้กินด้วยแล้วก็มีเพลงเปิดในเรือค่ะเรือลำนี้เลยคนเยอะมากค่ะตรงนี้ทัวริสต์แทร็ปของจริงแต่ก็สวยจริงๆไม่ได้กลับมาแบบบริเวณตรงนี้นานมากอะแบบพอเขาทำใหม่อะมันดูชิลมากๆเลยทุกคนมาเดินเล่นตอนเย็นเนี่ยดีว่าแบบตอนเย็นไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ละกำลังดีคือรถที่จะขึ้นเนี่ย 296D ป้ายเนี้ยสีฟ้าไม่มาสักทีรอมานานมากแล้วกะว่าให้เวลาอีกแป๊บนึงไม่งั้นจะกลับไปเดินเล่นที่เดิมก็ได้ตรงที่ไม่เคยเดินมันเป็นสะพานเมื่อกี้เห็นคันนั้นใช่หรือเปล่าเหมือนว่าจะเหมือนบอกเหมือนจะใช่ไม่ใช่ใช่ไหม215ปะเถอะมันแบบไม่มีผูมาสักคันเลย อะไรวะมันเหมือนแบบรถที่เหมือนแบบน่าจะวิ่งอยู่คันเดียวจริงเวสเค 215X เนี่ยเวสเกาลูนไปไหมอ่ะแต่ 215X คืออะไรเดี๋ยวถามก็นึกนะเดี๋ยวถามว่าได้ไหมทางนี้M plus West เกาลูน M plus yes okay okay which stop West เกาลูนAustin Road โอเคคือเมื่อกี้เหมือนเห็นว่าเขาเขียนว่า West เกาลูนมันก็คือตรงแอเรียนั้นเราก็เห็นมาแปะไว้ที่รถเว้ยเราก็เลยกระโดดขึ้นมาถามเขาบอกให้ลง Austin Road ไอ้จานนี้น่าแล้วดิอีกจานนิดนึงเดี๋ยวก็รู้ว่ามันถูกหรือมันผิดไม่รู้หรือว่าก็ให้มันเป็นไปตามนั้นใช่ก็ให้มันเป็นไปตามนั้นจริงไม่รู้รอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วเบอร์นี้จะพาเราไปไหนไม่รู้ no plan is the best plan My headspace been weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday and nothing's changed. สุดท้ายในความมึนก็ยังมีความโชคดีว่ามาถูกสรุปก็คือขึ้นเบอร์251มาถึงที่เดียวกัน269เธอหายไปไหนก็ไม่รู้ไม่มาเลยถึงแล้วเฮาเอสเกาลูนหรือว่า M+ นะคะตรงนี้ก็จะเป็นมิวเซียมก่อนหน้านี้เขาจะมีผลงานของคุณยาโยอิฟุกุมะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ายังมีไหมมันจะเป็นห้องข้างล่างที่มีงานอาร์ตของเขาให้เข้าไปถ่ายรูปได้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาฝนไปตรงที่เป็นพาร์คริมน้ำแล้วมีน้องหมามีคนมาปิกนิกกันหวังว่าวันนี้จะมีหวังว่าหญ้าจะแห้งแล้วคือตอนนี้เรามาทำแสงพระอาทิตย์ตกใช่อีกประมาณ40นาทีพระอาทิตย์ตก Good timing ค่ะ No plan is the best plan ฝนจะตกก็พอเพราะเมื่อกี้มันแปะๆเนอะ You came along, couldn't look away. Somehow you turned my life completely upside down.And since you've been gone, there's no peace of mind. A foolish heart and healing thought I would be fine. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still เหมือน gonna be แบบวิวดีบูธดีแต่ร้อนNo matter who I try
เมื่อกันมาก เราวาร์ปมาอยู่ที่จอร์แดนกันค่ะ ก็เมื่อกี้เดินไปขึ้นบัส นั่งมา2-3 สถานีก็ถึงจอร์แดนเลยมากินบะหมี่เกี๊ยวชื่อดัง ได้มิชลินหลายปีซ้อนเลยเป็นมิชลินไกด์นะคะตั้งแต่ปี 2018 ได้มาเรื่อยๆจนถึงปีนี้ไม่ได้มากินนานแล้ว คิดว่าเคยนะแต่จำไม่ได้แล้วก็ข้างๆคือออสเตรเลีย Dairy Company ที่เป็นร้านอาหารเช้าที่คนไทยชอบมากินอยู่ติดกันเลย คนเยอะมาก คนเยอะจริง คิวแบบกองยาวไป จริงร้านเราก็คือคิวก็ยาว ข้างในร้านก็คือที่นั่งเยอะแล้วนะบะหมี่ดูดีเกี๊ยวกุ้งต้องสั่งคือหอมมากตอนนี้ มันจะมีพวกเหมือนแบบน่าจะบะหมี่ขาหมูบะหมี่ไข่กุ้งบะหมี่เนื้ออยู่ที่ว่าเราจะเอาท็อปปิ้งอะไรอ๋อนี่ไงเขามีเมนูให้ดูเลยหิวจนหายหิวจน กว่าจะมาถึงวันนี้ยาวนานด้วยเกินต่อไปคิวแล้ว ต้องแชร์กับคนอื่นนะคะ อาจจะถ่ายยากนิดนึงเพราะว่าร้านแบบว่าที่จำกัดมากคนเยอะมาก จากที่กำลังคิดว่าจะสั่งยังไงดี ไม่ต้องห่วงมีภาษาจีน อังกฤษ ญี่ปุ่น ไทย เนื้อน่ากิน เนื้อดูดีมากอยากกินอะไรบ้างจ๊ะเราสั่งเกี๊ยวมาแบ่งกัน1 อัน แล้วก็บะหมี่คนละจาน ได้ แบบที่อยากกิน เริ่มเลยอาจจะต้องแบบถ่ายใกล้ๆเพราะว่านั่งกันแบบอบอุ่นมาก เริ่มเลยของเราเป็นบะหมี่หมูซอสพริกนะคะบะหมี่ไข่ดีมาก อยากให้เรียนชิมน้ำซุป ดีมากแน่ๆเลยใช่ไหม ไม่คือมันเป็นซุปแบบซุปทะเลอ่ะ กุ้งมันคือเหมือนเป็นเปลือกกุ้งไข่กุ้งใช่คือพี่จะเป็นรสแบบเนี้ยไม่เหมือนเนี่ยมันสดชื่นขอเริ่มด้วยเกี๊ยวเกี๊ยวคือให้มาหลายอันมาก50 เหรียญนะคะ 这个吗？牛腩面。牛腩捞面。牛腩捞面。 กุ้งแบบกรุบมากร้อนมากฝนชิมบะหมี่หมูแล้วเกี๊ยวดีเด้งมากเป็นตัวเลยอ่ะกุ้งข้างใน ใส่ดิ บะหมี่หมูเราอร่อยเผ็ดๆหน่อยเส้นดูดีมากเส้นดูลวกมาดีมาก เกี๊ยวกุ้งแบบว่าผมว่ามันเป็นแค่กุ้งหอย มีไข่ใช่ไหม มันมีรสชาติแบบ ใช่ บะหมี่มีความกรึบๆเอาเดนเต้ 所以就是它的那个风味就ดีปะ ไม่ใช่หวานมากแต่อาจจะแอบเกินไปนิดนึงถ้าคนเกิน ซอสพริกจะมีซอสพริกอะไรอย่างนี้นะหมูนุ่มมากที่หมูเราได้อันนี้มันจะไปอีกแบบเป็นหมูผัดซอส แบบเผ็ดๆเหรอ หนักกว่าได้เลยคนละแบบแต่ชอบเส้นร้านนี้เส้นดีไม่เละ 啊，对，是支付宝。คือสาคูป่ะ ค่ะฟูมะม่วงแล้วก็แบบมีลืมชื่ออย่างที่เมื่อกี้บอกอะส้มโอ ม่วงมะม่วงสุโข คิดชื่อไม่ออกโหเมโลตอนนี้มากินอร่อยมากเลยคนตาโตเลยตอนนี้มาอยู่ร้านชื่อฟุกหยวนอยู่แถว Fortress Hill แต่มันค่อนข้างวุ่นวายไม่รู้จะถ่ายยังไงดี เรามากินสาคูมะม่วงก็บัวลอยงาดำเขาว่าที่นี่อร่อยใส่น้ำขิงกำลังรอบัวลอยงาดำอยู่ดีว่าเมื่อกี้มีคนที่นั่งโต๊ะเดียวกับเราช่วยสั่งให้เพราะเขาไม่สนใจเราเลยเราก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วก็คือปล่อยฉันเบอร์ไว้เลยตรงนี้ จิ้มรูปเขาก็เหมือนไม่สนใจ ใช่ไม่รู้จะทำยังไงพยายามเรียกจนเขาเห็นว่าเขาต้องสั่งให้แล้วแหละ เขาบอกสงสารสองคน จ นี้ ริงแล้วตอนนี้คือคนมาไม่หยุดเลยไม่รู้มาจากไหนล้นหน้าเราอร่อยไหม อร่อยมันรสมะม่วงมาเลยพี่เพชรมันแบบมันเป็นรสข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะแต่มันเป็นอยู่ในรูปแบบเนี้ยอร่อย อร่อยจริง จะลอง ดีเลยแล้วสั่งเย็น1 ร้อน 1ชิมน้ำขิงไม่ได้แบบเผ็ดเท่าที่ไทยหวาน มีความเผ็ดแต่หวานด้วยอะ รสผิวชัดปะ ชัดแต่ไม่แรงชัดแต่ไม่ฉุนเราว่าเบากว่าเยอะเลย แล้วก็มีความแบบลื่นๆคล่องคอนิดกินเสร็จต้องฟันดำแน่ๆดูไส้นั่นมากแป้งเขายืดจริงๆไม่เหนียวเลยไส้หวานอร่อยดี
คลิปที่เวลามาถ่ายฮ่องกงหรือประเทศแถบๆเนี่ยร้านมันค่อนข้างเล็กที่มันค่อนข้างแคบนะมันเราจะเห็นหน้าใหญ่ๆบ้างเลยมันไม่มีที่ถ่ายจริงๆก็พยายามสุดๆแล้ว จริงนะอยากให้ดูเห็นพวกเราตอนนี้มาก จริงเหมือนเราเป็นชนกลุ่มน้อยในร้านอ่ะคือมันวุ่นวายชุลมุนไปหมดเลยตอนเนี้ย เราก็ช่างมือกันคุยกันไง จริงเป็นดีโคตร แต่นี่สดชื่นทุกคนถ้าใครมานะคะมะม่วงอ่ะเลิศ เอาเลิศจริงเลิศจริงบัวลอยก็ดี ต้องชอบอย่างเงี้ยทุกคน กินกันแบบเงียบๆเหนียมๆโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้วันนี้กลับแล้วอะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดิสนีย์แลนด์ก็คือเรามาถ่ายฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ฮาโลวีนนะทุกคนแต่ว่าเราจะรีวิวอันนั้นอะเป็นคลิปสั้นเป็นวิวก็ไปฝากติดตามกันได้ค่ะส่วนคลิปนี้ก็จะเน้นกินในเที่ยวในฮ่องกงนี่แหละบายเดี๋ยวนี่ก็คือกับ4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปเอาแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องเล่นสวนสนุกทั้งวัน ต้องไปเซฟพลัง ใช่บาย เจอกันพรุ่งนี้งับอันนี้เนาะเชื่อไหม ชิลไหม โอเค and ฮาเก๋า ปลาเก๋าโอเค พอก่อนไหมโอเค โอเคนะ enough yes ในที่สุดก็ได้มากินแล้วนะร้านนี้นะตอนที่วันแรกเนี่ยมาผิดเวลาคือคนเยอะมากรู้สึกเลยว่ามันต้องอร่อยแน่นอน ใช่ใช่ใช่ คนเต็มทุกโต๊ะนะคะ เราต้องมานั่งแชร์โต๊ะกับคนอื่นด้วย มีเมนูภาษาอังกฤษให้แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกเพราะว่ายิ่งแปลยิ่งงงมันคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันคืออะไร ใช่ ก็เปิดรูป ใช่ ใน จิ้มเอา Google จิ้มเอาแล้วก็ให้คุณน้าเขามาช่วยสั่งน่ารักมาก ใช่ใช่ ติ่มซำดูเข่งใหญ่อยู่สั่งมาประมาณ6อย่างเนาะก็จะเป็นชาร้อนนะคะ คนละกาคนละ14ชาเนี่ย เอาเหรอ ใช่มีเขียนไว้ในนี้นี่เราจะเติมพลังก่อนจะต้องไปดิสนีย์แลนด์วันนี้ thank you เข้าสู่ภารกิจเช้านี้ล้างลิปทุกอันนี่ดูเขาล้างแบบโปรอันน้ำเปล่าเทเลยเทพอเรารู้แล้วเราจะทำตามเขาขวดเทน้ำชาใส่ถ้วยเราอันนี้น้ำชาหรือน้ำเปล่าแช่ลงไปเอาพอก่อนล้างแบบโลโก้นะคะล้างแบบโลโก้เดี๋ยวเราจะล้างแก้วฝนให้นี่นะคะจะหมุนใช่ชามที่เขาให้มาคือชามที่เราเทน้ำที่ไม่เอาแล้วดูฝั่งตรงข้ามเขาทำ คือสายตาเราอะมองไว้แล้วก็เหยื่อตายเลิกลักเว้ย เขาเชื่อว่าน้ำร้อนน่ะเหมือนบางทีล้างมากอาจจะไม่สะอาดมากค่ะก็ต้องมีฆ่าเชื้อแล้วเขาก็ล้างมือด้วยใช่มันน่าจะมีหลายสูตรว่านะมีสั่งขนมจีบตีนไก่ซี่โครงหมูเต้าซี่ฮะเก๋าซาลาเปาหมูแดงก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงนี่ค่ะไม่มีไม่งั้นก็ต้องขอโชยุอ่ะ ส่วนนี้เหมือนแบบคล้ายๆโชยุดำๆโชยุเงินอะถ้วยน่ะ หรือเขาลืมให้เราบางทีเขาก็จะให้ชิลลี่ออยล์ให้มัสตาร์ดนี่เขาลืมให้เราแล้วอ่ะจะให้ดูใหญ่มากค่ะใหญ่จริงๆอุ้ยเฮ้ยชูคือฝนทำแป้งหลุดออกจากค่าเก่าไปแล้วแต่ว่าคือมันใหญ่มากเลยนะมันก็คือลูกชิ้นกุ้งอ่ะ นี่คือแป้งอันนี้คือลูกชิ้นกุ้ง ใหญ่จริงของเราฝนมันหลุดตามฝนออกมาแล้วตอนนี้ ทีละอันแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปรวมกันในปากกุ้งเขาเด้งมากเลยอะแป้งแบบเต็มคำอร่อยกุ้งดีกินขนมจีบต่อกันนี่มันคืออะไรอ่ะแล้วมีสั่งทัดไข่ด้วยอ่ะทัดไข่ก็ดูดีนะเนี่ยแต่เราควรจัดการที่อยู่ตรงหน้าให้หมดก่อนเนาะมาต่อกันที่ขนมจีบจ้าชิวไม้
มีความเผ็ดหอมปะ ใช่ มันเป็นเห็ดหอมขนมจีนเห็ดหอม อร่อย ชิ้นมันใหญ่มาก คือแบบกินเข้าไปทีคือจุกแบบต่อไปตีนไก่ดีกว่าโอ้น้องตีนไก่เขาก็คืออันใหญ่เลยนะคะ เราก็แอบหันไปเห็นว่าถ้าใครจะเติมชาเนี่ยก็คือมีบริการตัวเองเป็นน้ำร้อนเป็นตู้อยู่ข้างหลังแล้วเขาก็ยกเติมกันใช่ นุ่มตึบๆอร่อย ซอสก็แบบมีความหวานๆเนาะไม่ค่อยเผ็ด ใช่ไม่ค่อยเผ็ดเอาจริงไม่ได้คิดว่าจะชิ้นใหญ่ขนาดนี้เราจะเคยเห็นว่าเข่งมันใหญ่แต่ไม่คิดว่าปริมาณที่มามันเยอะขนาดเนี้ยเพราะปกติถ้าสั่งที่ไทยเท่านี้มันยังไม่อิ่มเลยด้วยซ้ำเนอะ ใช่หกเข่งนี่คือถือว่าแบบจิ๊บ ใช่อันนี้คือแบบเราอาจจะตายได้มาลองหมูกันค่ะหมูก็นุ่มอร่อยคือซาลา ยังไซส์ใหญ่เลยอ่ะ ซาลาเปายังใหญ่ขนาดนี้เลย แบบว่าใหญ่จริงๆ แล้วก็แต่แป้งมันนุ่มมากจับมาเราคือมองหน้าตาเรารู้สึกเลยว่ามันต้องดีอ่ะโอ้โหดูดีมากแป้งนุ่มคือมองรู้เลยว่าอร่อยแน่นอนอ่ะดีเนาะ อร่อยดี แป้งกับไส้คือแบบโคตรดีอ่ะ มันมีความหวานๆอร่อยมากแล้วถ้าตีนไก่อ่ะรู้สึกว่าน้ำซอสมันแบบหวานกำลัง หวานกำลังดีใช่ไม่เผ็ดบางอันเผ็ดเนอะอันเนี้ยแบบดีเลยแต่เราประทับใจซาลาเปาอ่ะ เราก็ดี อันอื่นคือตอนเนี้ยดีตามมาตรฐาน แต่ซาลาเปารู้สึกมองแป้งมันว้าวมากเลยอ่ะดีมากอ่ะพวกเราดูสั่งกันเยอะจังเลยวะถ้าเทียบกับโต๊ะอื่นเขาดูกัน3 เข่งเราแม่ง6 เข่ง ขนาดเขาเป็นผู้ชายเขาสั่งได้3 เข่ง หรือเขาค่อยๆกินวะแต่พวกเราแม่งแบบว่า ไม่ลอง จัดไปจ้า จะใหญ่ มาลองก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดง แป้งค่อนข้างหนาอยู่นะ ใช่ อันนี้โอเคแต่ว่าซาลาเปามันชนะไปแล้วอ่ะ ก็เลยเฉยๆเนาะกินมาทั้งหมดตอนนี้ชอบอันไหนมากแล้วว่าผมจะชอบตีนไก่ ตีนไก่เป็นเมนูที่ผมชอบอยู่แล้ว เรารู้สึกว่าเขาทำโอเครสชาติไม่เผ็ดมากแล้วก็หวานโอเค จริง แล้วส่วนในเนี้ยคือซาลาเปา ซาลาเปาชนะจริงปกติแบบก็ไม่ได้กินซาลาเปาเก่งขนาดนั้นนะแต่อันนี้คือให้อ่ะ แป้งมันนุ่มไส้มันดี จริง เราเรียกติ่มซำกันใช่ไหมภาษาจีนกลางคือเสียนซิน ภาษากวางตุ้งคือหยำฉาแล้วก็ภาคใต้จะเรียกว่าแต่เตียมใช่ปะ แต่เดียว ใช่ไหมมันแล้วแต่ว่าอยู่ที่ไหนคำมันก็คงแบบเปลี่ยนไปเรื่อย แต่เอาจริงนะแต่เตรียมภาคใต้ ใช่ปะ มันเป็นชื่อร้านหรือมันเป็นอะไร ๆแบบ ไม่ อารม รู้ ณ์แบบโชคดีแต่เตรียมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่แน่ใจแต่เตรียมกันอะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ปะมันก็จะเหมือนเป็นร้านที่มีติ่มซำมีน้ำชาอะไรอย่างงี้กาแฟ แล้วพี่เพชรชอบอันไหน ซาลาเปาชนะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดตกรอบเลยอ่ะจากที่มันก็ดีของมันนะแต่เจอซาลาเปาคือซาลาเปาเข้าเส้นชัยเลยอร่อย เดี๋ยวมารอดูว่าคิดเงินมาแล้วเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่รู้นะ ให้ดูบิน น่าจะเป็นราคาแหละเนาะอาจจะเป็นตัวเลข60 10หรือเป็นโค้ดอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ ตอนแรกอะเขามาเสิร์ฟเขาจำ60ก่อน ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด อะ60เลย เฮ้ยแต่เราว่าราคามันดูว่าแบบ10อันอื่นไม่น่า10ป่ะถ้า10ก็คือแข่งละ50แบบก็น่าเป็นไปได้อ่ะ ก็จริงอะแต่เขาปั๊มมินิก่อนเพื่อนเลยอะ แล้วว่ามันแบ่งตามไซส์เล็กกลางใหญ่เว้ยแต่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะเนี่ยเสี่ยวจงต้าก็คือเล็กกลางใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเขาปั๊มแต่ละช่องนี้มันยังไงอ่ะเหมือนเล่นเกมอร่อยแต่ว่าอย่าสั่งเยอะแบบพวกเราบ้าไปแล้วอ่ะ เพราะมันใหญ่ เพราะฉะนั้นมันใหญ่ สองเข่ง 2 เข่งค่อยๆคิดค่อยๆสั่งก็ได้ไม่ต้องบ้าแบบเรา262นี่คือราคาใช่ป่ะเล็กกลางใหญ่นี่ราคาประมาณนี้ไหม เมื่อกี้ที่เห็นอะมันประมาณ28แล้วแต่ว่า 20กว่า ก็แข่งกันประมาณ100 กว่าบาทไปเดี๋ยวไปดิสนีย์แลนด์กันจ้า I really try my best to change, but sometimes in a love fade, right? Maybe we should stay in bed, pretend that everything's the same, just a little play pretend, right? But baby we're changing, we can't really help it.
4:33 นาทีนะคะ ได้เวลาออกจากพาร์คแล้วค่ะ แย่เรามารอลุ้นว่าเราถึงโรงแรมกันกี่โมง แพงแค่ไหนก็ยอมแล้วตอนนี้จะขึ้นแท็กซี่จะขึ้นอูเบอร์ แท็กซี่ 2,000 กว่าบาทปะ แต่6 คน คน ไม่เป็นไร อะไรยอมจ่าย จ่าย เพราะเนี่ย ไม่มีปัญหา ใช่ อะไรก็ได้ขอให้ถึงห้อง หลังจากกลับมาจากดิสนีย์แลนด์บอกเลยว่าหมดสภาพค่ะตุยไปเลย เช้านี้ได้มาหาของกินแล้วก็อยู่แถวๆโรงแรมนะคะมาใช้วอลเชอร์ที่เขาให้มาแลกอาหารในแบบแอเรียนี้ได้ฟรีนะคะแล้วก็เดินมาเจอเกี๊ยวหนึ่งร้านที่ดูดีมากเขากำลังปั้นสดๆเลยเกี๊ยวคือมีหลายไส้มากแบบมีทั้งเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวหมูนะคะดูดีเลยอ่ะชื่อร้านว่า Dumpling Wonton Unshade ไม่ใช่นี่หว่าหยวนจีจุนเจียวหยวนจีจุนเจียวเราสั่งแบบ take away นะคะเดี๋ยวไปกินที่ห้องแล้วก็มีพวกชิวไม้ขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดที่ได้ฟรีมาด้วยเดี๋ยวก็จะไปเอาโตฟูพุดดิ้งแล้วก็กลับไปกินที่ห้องกันค่ะไม่รู้จะไปไหนได้ไหมวันนี้เพราะว่าฝนตกแต่เช้าเลยน่าจะใช่คูปองเอาคูปองให้เขามาถึงอีกร้านนะคะที่แรกคูปองได้ฟรีตักคิงลูบินเคิร์ดช็อปเป็นร้านเต้าหู้Not yet, yeah, not yet. Oh, not yet. So dumpling? And the big meal is good here. Okay. You want to try to try? Yes, please. 俾我當標 ตอนนี้ก็คือแบบว่าเขาแนะนำว่าเนี่ยแบบเกี๊ยวที่นี่อร่อย แล้วก็จริงๆเหมือนมีน้ำเต้าหู้ด้วย แต่เดี๋ยวลองกินแค่นี้ก่อนเนาะ ใช่ เรามีอีกหลายอย่าง ใช่ เพราะเรามีซื้ออย่างอื่นมากินแล้วด้วย ก็คือเขาก็จะมีน้ำตาลไม่ให้ใส่มากินที่ก็จะเหมือนคล้ายๆเต้าหวยนะคะราดน้ำตาลไปได้เลย เขาบอกว่ามันมีแบบร้อนกับแบบ มีแบบร้อนกับแบบเย็นใช่ ตาเขาแปลกมากเลย มันเหมือนเป็นผสมถั่ว น้ำตาลวะ น่าใช่นะใช่ที่เคยกินชิมเกี๊ยวก่อนเมื่อกี้เขาบอกว่าคนที่แนะนำเราเขาบอกว่าเขาไม่ชอบแต่ว่าใส่ซอสอะไรไม่แต่ว่าตัวดัมปลิ้งเนี่ยแบบอร่อยนะร้านนี้แต่เราก็เพิ่งสั่งดัมปลิ้งร้านเมื่อกี้อีก10มีชิลใหม่อีกว่ะ ใช่เนี่ย It's very juicy. Yeah, people outside they don't know. They only know this is a very famous. The dumpling is the best. Yeah Yeah. I like the feeling Yeah. Because outside in other shops, in other restaurants, they use maybe the fish and pork to make, but they This is use the fresh meat, one. fresh meat to make. That's why the meat taste is better and they are more than outside. Yeah. And also fresh meat. Yeah, so you can see that the taste, the texture is very good. อร่อย If you want to taste for the beef curd in Hong Kong, we have a very special type of method to make it. They use a very perfect pot they're just inside this. They just cook it in the fire directly. But this is the only beef curd shop in Hong Kong Island. They still use this traditional method. In Hong Kong, we still have maybe 5 or 4. They use the traditional method to make beef curd, but this is the only one in the Hong Kong Island. The rest of them are all closed. โอ้ You can see that, what is the difference between the beef curd in Hong Kong and Japan and Taiwan Yeah, it's and different. Thailand? The difference is we have a wooden cake. The water come out. If you go to Japan, they use you taste the beef curd or take the tofu. They will give you water. yeah preserve it Preserve their texture. When you taste it, it becomes very smooth. But the problem is that if you put it in the water, the bean curd and the taste of the bean become a less taste. Less taste because they have added in the water. โอเค But for the Hong Kong one, they use how they remove the water inside the bean curd. They will put on the wood because the water inside the bean curd will come out. And then they fill the wood and then full the pipeline. Okay. Sauce. That's why the bean curd is more concentrated. The taste of the bean is more concentrated than the taste in Japan. oh yeah It's got a very it special type of to make the bean curd, but you are difficult to find in mainland China, Taiwan, and Japan. Only you can find it. okay maybe I would like to try this Yeah. thank you
ขายเก่งมาก คนนี้แค่เป็นลูกค้านะ อาจจะแบบเจ้าประจำมากินบ่อย เหมือนได้เจอโลโก้ที่อธิบายเลยเขาบอกว่าเต้าหู้ที่นี่มันแบบแทบจะเป็นร้านเดียวในฮ่องกงแล้วที่ทำด้วยวิธีแบบดั้งเดิมอ่ะแล้วเต้าหู้ที่เนี่ยแบบที่อื่นอ่ะบางทีเต้าหู้ขาวเขาจะแช่ไว้ในน้ำใช่ไหมแต่ที่นี่เขาเอาน้ำออกฉะนั้นมันจะค่อนข้างเข้มข้นมาก thank you นี่แล้วอันนี้ก็เลยคุยจนแบบว่าฉันต้องสั่งน้ำเต้าหู้อีกแก้วอ่ะโอเคเรามากินเต้าหู้กันก่อนคือเกี๊ยวอ่ะเขาบอกว่ามันทำเป็นหมูไส้สดก็คือเขาปั้นสดเลย ไม่ได้แบบว่าใช้หมูโฟรเซนนะคะมัน ไม่แต่รู้กินแล้วรู้ กินแล้วรู้เลยแป้งหนึบตัวแป้งไม่เคยกินแบบนี้เลยเนาะ ใช่ใช่ So lucky to meet you today. Oh, yeah. You live nearby here. I live here. I buy tofu really every day. โอ้ มันว้าวอ่ะ โอ้โหอันนี้อร่อยมากเลย ใช่คือตอนแรกอะรู้สึกว่าแบบมันดูจะกินยากเว้ย มันดูเหมือนแบบเฮ้ยมันจะจืดๆมันจะกินยากมันดูเป็นเหมือนแบบนมที่แบบถ้าคนกินนมจืดไม่ได้ อาจจะแบบรู้สึกว่ากินยากหรือเปล่าไม่ค่ะ อร่อย กินได้เลย เนียนมาก แล้วยิ่งพอใส่น้ำตาลเข้าไปอ่ะ อร่อย มีควา เนาะ มกรึบๆอะไรบางอย่างในน้ำตาลคือดี ใช่ จริง ไม่ต้องเคี้ยวแค่แบบเอา ปูโมดีใจมากที่ได้มาเจอคุณพี่เขาแล้วเขาอธิบายให้เราฟังเนาะว่าเต้าหู้ที่นี่คือไม่ได้มีใส่สารสังเคราะห์ไม่มีสารเคมีคือทำตรงนี้แล้วก็ขายตรงนี้เลย ฉะนั้นเหมือนแบบว่าทุกอย่างคือแบบดีมากแน่นอน ขอชิมน้ำเต้าหู้ที่คุยกันจนรู้สึกว่าก็ต้องสั่งให้ครบทุกอย่างโอ้อร่อยแต่เราสั่งไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะแต่คือหอมมากเต้าหู้คือแบบน้ำเต้าหู้หอมเลยแล้วรู้สึกเลยว่ามีความเข้มข้นชิมน้ำเต้าหู้ เอาจริงน้ำเต้าหู้ก็ดีนะถึงแม้มันจะจืดๆแต่มันจืดแบบดี แต่คือเขาก็จะเอาให้เราใส่น้ำตาลได้เองไงใส่ลงไปก็ได้แต่ถ้ากินแบบเพื่อสุขภาพก็ไม่แนะนำ รู้สึกว่าแบบมันเป็นจืดที่ ดูด ยัง ไม่ดี ยังมีรสชาติอ่ะ มันเข้มข้นด้วยตัวเต้าหู้ ใช่แบบอร่อยอ่ะ คือร้านเนี้ยเอาจริงๆไม่เคยรู้จักเขาไม่เคยมาแถวนี้ พี่เพชรยังไม่ได้ตักป่ะ อ๋อมันติดช้อนคือมันจะมีอีกหนึ่งร้านที่ดังอยู่ฝั่งเกาลูนแต่ว่ามันก็มีชลินไกด์นู่นนี่นั่นแล้วไปกินข้างหลังๆก็รู้สึกว่าพอมันดังเกินไปอ่ะเสน่ห์ของความโลคอลอย่างเงี้ยมันหายไปแล้วอ่ะแล้วมันก็ไม่อร่อยเหมือนเดิมมันวุ่นวายมากแล้ววันนี้มาเจอร้านนี้รู้สึกได้เหมือนแบบกลับไปกินร้านโลคอลจริงๆอีกครั้งดีมากเลยอ่ะเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัว ไม่แล้วคนเมื่อกี้ก็เหมือนธุรกิจครอบครัวเพราะ จ ว่า ริง แนะนำตอนแรกเราจะสั่งแค่ อันเนี้ยเต้าหวยที่ได้ฟรีแต่เขาบอกแบบมาแล้วทำไมไม่กินอย่างอื่นอ่ะมันดังนะสรุปก็คือสั่งทุกอย่างจริง คือเลคคอมเมนอะไรอะคือสั่งหมดเลย จริงดูถึกดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวก็คือเหลือรอเต้าหู้เราก็คือจะบอกว่าตอนเนี้ยข้างหลังเราคนมาต่อคิวซื้อเต้าหู้กลับบ้านไม่หยุดเลย ตอนแรกเหมือนว่ามันคือเต้าหู้ไหนเว้ยเต้าหู้ที่ใส่ใน แค่นี้นี่คือเต้าหู้ทอดนะดูความสั่นของน้อง มันเหมือนเต้าหู้ที่ใส่ในผัดไทยอะแต่มันไม่ใช่ คล้ายๆดมหอมมากเลยหอมมากอร่อยทุกอย่างเลยอะร้านนี้เดี๋ยวจบร้านนี้แล้วเราจะกลับไปโรงแรมก่อนเพราะฝนลืมโทรศัพท์ไว้แต่ไม่ลืมพัดลม พัดลมยังอยู่แต่ลืมโทรศัพท์ พัดลมลืมไม่ได้เลยนะตาย เราจริงเมนูต้องหมดเวลาที่ผมได้กินที่ไทยเลยนะมันอร่อยอ่ะ อันนี้มันเบาดูรู้เลยว่าไม่ได้ใส่อะไรเลยอะแบบ ใช่ เป็นธรรมชาติล้วนอะมาชิมโอ้โหมันบางมากทุกคนคือเต้าหู้เขาแบบเนื้อมันค่อนข้างแบบเปราะบาง แต่ว่ารู้เลยว่าเข้มข้นตามที่เขาบอกเมื่อกี้ว่าเต้าหู้แบบฮ่องกงอะเขาจะเดรนน้ำออกแต่เต้าหู้แบบญี่ปุ่นที่เราเห็นในซุปเปอร์เขาจะแช่ในน้ำไว้เนอะฉะนั้นความเข้มข้นมันจะออกไปบ้าง แต่อันนี้คือแบบเอาน้ำออกแล้วแบบเป็นเนื้อเต้าหู้ล้วนๆเลยแล้วแบบไม่ได้มีการใส่เหมือนสารให้คงตัว เพราะว่าไม่ได้มีการขนส่งอะไรทำตรงนี้ซื้อตรงนี้แล้วก็กินแถวนี้ กินตรงนี้เลยฉะนั้นแบบมั่นใจได้เลยนี่อันนี้คือเขาเหมือนไปเซียไปทอดหนึ่งด้านนะแล้วก็แปะเนื้อหมูดีไหมอะฝน รสชาติเต้าหู้อ่ะมันนิ่มแบบ โอ้ละมุน ละมุนใช่สรุปคลิปนี้นะได้ร้านใหม่ๆ ที่มันดีมากๆแถวนี้ ใช่ ไม่เราที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่มีในรีวิวที่เคยอ่านดีมาก เป็นย่านที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าต้องมา explore ใหม่อ่ะ จริง เพราะว่าแบบมันมีอะไรว้าวหลายอันอะ ใช่ไอ้แป้งหมูข้างบนนี้ยิ่งอร่อยเลย เพราะมันคือแป้งหมู เหมือนเป็นหมูอ่ะแผ่นของมันแต่คือด้วยความมันเนียนมากใช่ไหมทุกคนแล้วมันก็เลยเตะตัก อยากยากแนะนำว่าโกยกินไปเลยแฮปปี้มากเลยอ่ะอร่อย
ตอนนี้คือกลับมาที่ห้องแล้วจ้าเพราะไปไหนไม่ได้ ฝนตกแล้วก็กลับมามือถือพอดี กลับมากินที่เหลือ ก็จะมีตัวขนมจีบก๋วยเตี๋ยวหลอดยำสาหร่าย แล้วก็เกี๊ยวกุ้งนะคะขอแอบชิมขนมจีบ เมนูนี้ไม่เคยกินมาก่อนเลยเพราะว่าเคยเห็นผ่านละไอตัวพวกแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วก็ราดซอสอันนี้เห็นขายหลายร้านอยู่ขนมจีบเหมือนลูกชิ้นปลา น้ำซอสเป็นยังไงเข้มๆหน่อยๆคอมเมนต์ไม่ถูกเลยมันเป็นยังไงวะ แต่แป้งมันนุ่มนะมันมีความเหมือนซีอิ๊วที่เจือจางไม่ได้เข้มขนาดนั้นอะมันเหมือนลูกชิ้นปลาไป เนื้อมันแน่นเลยอ่ะ ตอนแรกคิดถึงขนมจีบคือขนมจีบหมูขนมจีบกุ้งแต่กัดไปมันเหมือน texture เป็นลูกชิ้นปลามีความแป้งแต่ตัวเส้นน่ะนุ่มนะแต่ความมาชิมเกี๊ยวต่อเมื่อกี้เกี๊ยวร้านข้างๆนะคะเป็นเกี๊ยวน้ำอาจจะทุลักทุเลหน่อยตอนนี้เพราะว่าเอาที่รีดผ้ามาเป็นโต๊ะเพราะไม่มีโต๊ะในห้อง โต๊ะมันอยู่ข้างในเกี๊ยวก็จะเป็นเกี๊ยวหมูกุ้งแล้วก็ตัวไข่เป็นไง กินนานก็เลย อร่อยแต่มันก็คือแบบรสอะไรวะคิดไม่ออกอ่ะโอ้เกี๊ยวอร่อยอ่ะ เหรอ ตัวเกี๊ยวอ่ะเขาใส่ไข่กุ้งมาด้วยแล้วมันมีความกรุบกรุบเปราะเปราะเปราะในปากเลยดีเลยอ่ะนี่คือมื้อเช้าก็จัดหนักแล้วนะเนี่ย3 ร้านงงไม่ได้ไปไหนแล้วทุกคนเพราะว่าฝนตกด้วยเมฆใหม่กำลังจะมาจริงๆโรงแรมก็มีเบรกฟาสต์ให้ทุกเช้านะแต่ไม่ได้กินเลยออกไปกินข้างนอกตลอดเลยแถวนี้ของกินมันดูดีมากอ่ะ แล้วประเด็นคืออร่อยนะ เอา จริงนะตลอดตั้งแต่มาเนี่ยเจออร่อยเกือบทุกร้านเลยนะทุกร้านถึงทุกร้านเลยนะ ดิสนีย์แลนด์ยังอร่อยงงเลยจริงๆยังไม่เจอที่รู้สึกว่าแบบกินไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะมีแต่แบบอร่อยจริงนอร์ทพอยต์ต้องมาค่ะทุกคนมันปังอะแถวเนี้ยลงมาจะมาใช้วอลเชอร์ใบสุดท้ายนะคะกับร้านชาแต่ว่าเหมือนเขายังไม่เปิดอ่ะอ้อยยังวางอยู่ที่พื้นเลยแดนก็เลยเดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนแล้วค่อยกลับมาดีกว่าแถวนี้คือแบบดีอ่ะแถวนี้มันปังอ่ะยังอยากกลับมาอยู่แถวนี้อีกเลยเราชอบไอเดียของโรงแรมที่เอาวอลเชอร์แบบนี้มาแจกมากเลยเพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้จากร้านเหล่านี้เลยอ่ะแล้วมันก็แบบดีอร่อยสรุปคนเมื่อกี้ที่เราเจอเขาเหมือนเป็นอาจารย์มหาลัยเขาทักเรามาแล้ว เขาแบบมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของย่านต่างๆในฮ่องกงอ่ะแล้วเขาก็ทักมาชวนว่าพรุ่งนี้จะพานักเรียนไปทัวร์ถ้าอยู่ก็มาร่วมด้วยได้แต่เรากลับวันนี้เสียใจอ่ะเสียดายมากเสียดายจริงถ้าครั้งหน้ามาอีกก็คือจะต้องติดต่อเขาไปให้เขาพาเพราะว่าเขาดูอินมากแค่เต้าหู้ยังเล่าได้เกือบ10 นาทีจะกินยังไม่กล้ากินยังต้องตั้งใจฟังอ่ะฉะนั้นแบบคนนี้แหละตัวจริงตัวจริงตัวตึงฮ่องกงจริงI was falling through the air. No one let myself to hold my hand. มาพบเจอคาเฟ่น่ารักแถวโรงแรม Monday only วันนี้วันจันทร์ปะใช่ buy one get one free coffee items and take away only โอเคเราปังอย่างแล้วอ่ะจริงเหมือนกินบรันช์อะร้านเนี้ย Have coffee คงมาจาก Happy ไงแล้วเอาโซ Happy มาขายได้ไหมเนี่ยเพราะเราก็มีเขา Happy Every time we close, I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight we have it all. We're dancing as one. ไอซ์อเมริกาโน่2 แก้ว$45ถูกเลยปกติกินแก้วละก็คือแก้วละ45-50ที่นี่ราคาประมาณนี้ดีใจกาแฟก็โอเคค่ะเข้มหน่อยๆแต่ก็ดีทำให้ตื่นเดี๋ยวเดินเล่นย่านนี้สักพักเราก็จะไปสนามบินแล้วบินกลับไป3:30วันนี้ค่ะหมูน่ารักมีลาบด้วยเดินมาเจอร้านไทยค่ะร้านไทยพรพระวออันนี้ทำเองหมดเลยเหรอคะโอ้โหข้าวเหนียวมะม่วงด้วยน่ากินกว่าอันในห้างเมื่อกี้อ่ะจิ้นส้มหมูอินฮ่องกงหมูปิ้งไม่ใช่หมูปิ้งนมสดด้วยนะเนี่ยเป็นหมูปิ้งแบบโบราณแล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนะคะโอ้ยน่าทานนั่นสวัสดีนะครับอันนี้แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่น้อยดองใส่ไก่แล้วก็ต้มยำขาหมูอุ้ยไปลำปางเชียงใหม่นั่นถึงจะได้กินเนี่ยอุ้ยดูดีมากเลยค่ะพี่เสียใจอ่ะนี่คือหนูจะกลับแล้วหนูเลยเดินเล่นก่อนกลับเปิดมานานหรือยังนะคะอยู่ตรงนี้เลยไหมคะอยู่นี่15-16 ปีแล้วโอ้โหนี่
นะคะทุกคนที่นอร์ทพอยต์นะคะ ส้มตำนะครับส้มตำนี่ลือชื่อเลยนะส้มตำนี่ตำมากที่สุดวันละ300 ครกนะ โอ้โห ครกละ45 เหรียญ ให้พี่ฝากร้าน ฝากร้านสวัสดีนะครับ ร้านไทยพรพวนะครับตลาดปากกอกเมืองฮ่องกงปีเตอร์ชัยนารินนะครับเข้าไปดูใน Facebook ได้ โอ้มี Facebook ด้วยนะคะ ฝาก Facebook ด้วยนะครับ ใช่ เป็นนักร้องปีเตอร์ชัยนาริน อดีตเป็นนักร้อง แต่ตอนนี้ก็ เป็นพ่อค้าแล้วครับ อุ้ยตอนนี้พี่เขาเอามะม่วงให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณภาษากวางตุ้งต้องพูดว่าอะไรคะโตเจหนูจะรู้แต่เสียน้ำใจคนไทยในทุกที่จริงๆเนาะน่ารักมากอ่ะโอ้ยพี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูแบบดีใจว่าเห็นร้านไทยเลยอยากมาถ่ายใช่ค่ะ Facebook ไปโดนค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ พี่ปีเตอร์แล้วก็พี่อะไรคะพี่พรอ๋อโอเค ไทยพรพวก็ ร้านไทยพรพว ไม่สอนไง โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะแต่เฮ้ยมะม่วงและข้าวเหนียวและหมูปิ้งจะให้ข้าวเหนียวมาอีก พี่ๆเขาน่ารักมากเลยเนาะ ใช่น่ารักคือแบบคนไทยเป็นอย่างนี้ดิ คนไทยเป็นอย่างนี้จริง ๆ ก็คือกินข้าวหรือยัง มีอะไรกินหรือยัง เอาไปเลยให้ มะม่วงนี้เป็นกิโลนะจ๊ะ กลับไปไทยยังน่าจะกินไม่หมด โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่เฮงๆปังๆค่ะ แล้วไว้ถ้าเดี๋ยวมานอตพอยต์อีกได้ไหมเดี๋ยวจะแวะมาหาพี่อีกค่ะ ใช่อุ้ยเราได้นี่นะเราได้แบบว่าคน โลคอลใช่ อุ้ย ร้านสุดท้ายตอนนี้เปิดแล้วนะคะ เมื่อกี้อ้อยยังอยู่หน้าร้านโอเคเป็นชา คือเขาก็มีชาหลายอย่างเลยนะคะ ชิมแล้วก็เดี๋ยวโอเค ก็ได้เวลาไปสนามบิน พวกเราเก่งมากก็คือเช็คครบทุกร้านที่เขาให้มานักล่ารางวัลนะคะ แล้วอันนี้คืออร่อยทุกร้าน จริง这是什么茶这个雪梨茶全力ชาก็คือชาตัวนี้นะคะ มาถึงสนามบินแล้วค่ะ ก็ค้นพบว่าไล่ดีเลยมีเวลากินเพิ่มอีกครึ่งชั่วโมง ใช่ ไม่รู้จะดีเลยอีกไหม ตอนนี้มานั่งอยู่ในลาวช์นะคะ ก็ขอบคุณหมูปิ้งจากพี่ปีเตอร์เนาะ แล้วก็พี่ผู้หญิงเจ้าของร้านด้วยนะคะพี่พรสำหรับมะม่วงที่มีพริกเกลือด้วย แล้วก็หมูปิ้งคืออร่อยมากเลยเนาะ ใช่อร่อยมาก มาเที่ยวเป็นไงบ้างรอบนี้ฮ่องกงอีกครั้ง อิ่มน้ำสำราญรู้สึกว่าแบบว่าได้เก็บตกจากสิ่งที่ไม่ได้ไปรอบก่อนประทับใจเพราะมันเป็นย่านที่ไม่เคยมาด้วย ใช่ แล้วรู้สึกว่าเจอคนที่ดี ใช่ ที่รู้สึกว่าเขาไนซ์กับเราแล้วก็เจอแบบว่าเนี่ยเจอโลคอลหลายคนที่แบบว่าเขาแนะนำเราทุกอย่างเลยว่าแบบอย่างงู้นดีอย่างนี้ดีอะไรเงี้ยมันมีบางสิ่งที่เราไม่รู้แล้วพอเรารู้จักเขาอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว้าวอ่ะ ใช่ แบบ จริง ดีรู้สึกประทับใจ เรารู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ขึ้นเครื่องเลยการบินไทยรอบเนี้ยว่าแบบสตาฟเคบินครูอ่ะเขาจำเราได้เนาะ ใช่ แล้วเขาน่ารักมากก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาทักทายนะคะ จะบอกว่าโกยซีหมี่ไก่อร่อย อร่อยจริง อร่ ก็ อย บอก อร่อย ให้เลือกโกยซีหมี่ไก่กับจากร้านหนำเทียนแล้วก็อีกเมนูจำไม่ได้แต่แบบโกยซีหมี่ไก่อร่อยเลย แล้วก็ทุกคนก็น่ารักมากเหมือนที่ฝนบอกว่ารอบเนี้ยเราได้มา explore ย่าน North Point ไม่เคยมาแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรตอนแรกที่เขาจัดมาให้เรานอนที่นี่เรางงมีความงงหนักมาก แต่มาถึงแล้วแบบเราไม่อยากไปตรงอื่นเลย ใช่มันดี จริง ไม่ฝนว่ารู้สึกว่ามันเป็นบริเวณที่ดูเหมือนแบบมีตึกใหม่ๆ ตึกสูง ใช่ ห้างอะไรพวกเนี้ยเยอะ แล้วก็คือริมน้ำด้วยฉะนั้น ริ วิ ม วมันดีมาก แล้วก็ชอบที่โรงแรมเขามีวอลเชอร์ voucher ให้เราไปแลกของกินร้านโลคอลรอบๆได้แล้วเขาก็เลือกมาดีอ่ะอร่อยดีมาก คือร้านแต่ละร้านที่เขาเลือกมาเหมือนเขาคัดสรรมาแล้วว่า ใช่ใช่ใช่ ก็คุณต้องไปนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันอร่อยจริง ใช่ดีเลยอ่ะเราก็ประทับใจร้านเต้าหู้นั่นแหละที่เจอคุณพี่คนนั้น สุด เขาทักมาใน IG แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเห็นว่าจะกลับมาหาเขาต้องแหละ ให้เขาแบบพาทัวร์ฮ่องกงในแบบฉบับคนโลคอลอ่ะพอเพชรมาหลาย10 ครั้งก็จริงอ่ะแต่บางทีด้วยกำแพงภาษาหลายๆอย่างเราก็ไม่สามารถเจาะลึกเข้าไปถึงแบบแหล่งโลคอลจริงๆได้คือเราพูดกวางตุ้งไม่ได้เลยจริง ฉะนั้นถ้าเหมือนมีคนที่เป็นตัวกลางพาเราไปมันน่าจะสนุกเลย มันแบบวิธีการสั่งหรือเหมือนแบบที่เราไปกินติ่มซำแล้วเราไม่รู้อะ ใช่ แล้วก็สั่งมาเยอะมาก ใช่ บางทีมันก็แบบ
เราไม่รู้ว่ามันควรสั่ง จะ ยั เป็น ง ยั ไง งไงใช่หรือว่าแค่ในเมนูติ่มซำเราก็จะสั่งที่มันเป็นพื้นที่เรารู้จักอ่ะแต่ที่คนอื่นเขาสั่งมารอบๆโต๊ะเราอ่ะมันเป็นอย่างอื่นที่เราไม่เคยเห็น ใช่ เนาะ ใช่ใช่ใช่ อันเนี้ยคือรอบหน้าก็อยากมาลองกันว่าจริงๆแล้วแต่ละชาติมันก็คือมีเมนูเบสิกแต่คงมีเมนูที่เป็นเมนูโปรดไม่เหมือนกันเนาะดิสนีย์แลนด์ก็สนุกเป็นดิสนีย์แลนด์ที่คุ้มมันเกินคุ้ม มันเกินคุ้มมาทุกคน ใช้ชีวิตในนั้น ใช้ แบบ ชีวิต ว่า แค่2 ชั่วโมงในสวนสนุกเนาะก็สนุกมากขอบคุณฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ที่เชิญพวกเรามานะคะขอบคุณการท่องเที่ยวฮ่องกงด้วยค่ะสนุกมากๆเลย มากี่ครั้งมันก็พูดจริงๆว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมหรอกก็มีอะไรใหม่ๆให้เราค้นหาหรืออะไรที่เราไม่เคยรู้หรือบางทีเราก็อยากจะไปที่ซ้ำๆเดิมๆที่เราชอบ ไม่บางทีอะฝนรู้สึกว่าไอเนี้ยอีกเสน่ห์หนึ่งเวลาเรามาหลายรอบนะคือรอบแรกมาจะเป็นการรีบๆบางทีเราอาจจะแบบถ่ายรูปอย่างเงี้ยเราจะถ่ายแต่บางทีอะพอเราได้มาซ้ำคุณรู้สึกว่าเราได้มองด้วยตาเนื้อจริงๆ ใช่เราได้ซึมซับมันจริงๆไม่ต้องรีบแล้ว ใช่มันอย่างไปดิสนีย์อะคนรู้สึกว่าตอนแรกอะคนถ่ายพลุใช่ปะคนถ่ายอย่างเดียวเลย เราก็จะถือ ถือกล้องแต่พอมารอบเนี้ยฝนรู้สึกว่าฝนได้ดูมันกับตาได้แบบพยายามมองรอบๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็ยิ่งประทับใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีถึงแม้มันจะเป็นสถานที่ซ้ำแต่มันก็เป็นความทรงจำใหม่ๆบรรยากาศมันเปลี่ยนคนมันเปลี่ยนเนาะเราชอบเหมือนกันเพราะรอบก่อนเราก็ยอมรับว่าเราอะถ่ายพลุเยอะแต่รอบนี้เราก็รู้สึกว่าจริงๆฟุตเก่ามันยังมีอยู่เลยฉะนั้นแบบเราก็ไม่ต้องถ่ายเยอะเรานั่งฟังเพลงดูมองภูของจริงดูบรรยากาศสนุกเนาะเหมือนได้ฟังเนื้อเพลงได้นู่นนี่นั่นไม่ต้องโฟกัสกับการถ่าย ถูกต้องบางทีอ่ะแบบใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามันก็ดีเหมือนกันเนอะไม่ต้องถ่ายไปซะทุกอย่างเนาะตอนนี้รู้สึกว่าใจเย็นๆช้าๆลงบ้างก็ได้จริงอย่างที่พี่มิวชอบพูดไงพูดว่า no plan is the best plan โอเคก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องกลับไทยก่อนค่ะคิดว่าคงมีโอกาสได้มาอีกเรื่อยๆอยู่แล้วฮ่องกงใกล้ๆต้องมาแล้วแหละพี่เพชรถ้าเจอจริงโลโก้คนนั้นคือคนชอบบอกว่าฮ่องกงแพงขึ้นจริงๆแต่เพชรก็รู้สึกว่าในความแพงอ่ะในประเทศแถบๆเนี่ยก็ยังเป็นประเทศที่เพชรชอบอยู่ด้วยการเดินทางที่มันสะดวกอาหารที่มันค่อนข้างถูกปากเนาะแล้วก็อะไรหลายอย่างแพงไหมก็แพงแต่จริงๆก็อยู่ที่แต่ละคนให้ค่าว่าแพงแล้วมันคุ้มค่าไหมหรือเปล่าใช่โอเคคลิปนี้พวกเราไปกันก่อนนะคะเดี๋ยวก็ขอกินต่อแล้วก็ไปขึ้นเครื่องเจอกันนะบ๊ายบายเจอสัตว์